ขี้เหร่สามีหล่อ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีกระท่อมปลายนาอยู่หลังหนึ่ง เป็นบ้านของนายเดือกับนางเย็น สองสามีภรรยาที่รักกันมาก ทุกเช้านางเย็นจะตื่นแต่เช้าตรู่เพื่อหุงหาอาหารไว้คอยสามี อย่างเช่นวันนี้ก็เช่นกัน นางเย็นก็ตื่นแต่ไก่โฮเพื่อเตรียมอาหารไว้ให้สามีอีกเช่นเคย กลิ่นหอมของข้าวสุกและแกงป่าลอยมาเตะจมูก นายเดือลุกขึ้นจากที่นอนก้าวออกจากมุ้งท่าทางมึนงง เขาเดินไปที่ห้องครัวและพบนางเย็นกำลังง่วนอยู่กับการทำอาหารเช้า นางเย็นนั้นมีรูปร่างผอมบาง ผิวคล้ำกร้านแดด ใบหน้าไม่สู้จะงดงามนัก ริ้วรอยเหี่ยวย่นปรากฏให้เห็นชัดเจน แต่แววตาของนางเปลี่ยนไปด้วยความเมตตาและความรัก นางสวมเสื้อแขนกระบอกสีน้ำตาลซีดและนุ่งผ้าถุงลายดอกสีเข้ม ผมยาวของนางถูกรวบมัดไว้อย่างเรียบร้อย ตื่นแล้วเหรอจ๊ะพี่เดือ วันนี้ฉันทำแกงป่าไก่ ผักต้มแล้วก็น้ำพริกปลาร้าไว้ให้พี่กินด้วยนะจ๊ะ นายเดือพยักหน้ารับ แล้วทรุดตัวลงนั่งบนเสื่อที่ปูไว้ เขามองดูภรรยาที่กำลังตักข้าวใส่จานด้วยความเอาใจใส่ ขณะที่ทั้งสองนั่งกินอาหารอย่างเงียบๆเสียงไก่ขันและวัวควายก็ร้องดังมาจากคอกใต้ถุนเรือนบ่งบอกถึงการเริ่มต้นของวันใหม่อีกวันหนึ่ง นายเดือมองออกไปยังทุ่งนาเบื้องหน้า เห็นชาวบ้านเริ่มทยอยกันออกจากเรือนเพื่อไปทำงานในไร่นา พี่เดือ วันนี้พี่จะไปนาหรือเปล่าจ๊ะ ไปสิ ฉันว่าจะไปดูคะนาทางทิศใต้ ฝนตกหนักเมื่อคืนวานทำให้ฉันกังวลว่าน้ำมันจะท่วมน่ะ งั้นฉันจะเตรียมห่อข้าวไว้ให้พี่นะจ๊ะ จะได้ไม่ต้องกลับมากินข้าวเที่ยง ขอบใจมากนะแม่เย็น เองช่างเป็นห่วงข้าเหลือเกิน นายเดือรู้สึกซาบซึ้งใจกับความเอาใจใส่ของภรรยา แต่ก็อดคิดไม่ได้ว่า ถ้านางสวยกว่านี้สักหน่อย ชีวิตก็คงจะดีกว่านี้ หลังอาหารเช้านายเดือก็ออกจากบ้านพร้อมกับจอบและเสียมในมือ และห่อข้าวที่นางเย็นเตรียมไว้ให้ใส่ลงในย่ามเก่าๆ เขาเดินลัดเลาะไปตามคันนาท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆยามเช้า และไอหมอกจางๆที่ลอยเหนือผืนนาที่เขียวขจี ระหว่างที่เดินอยู่ก็มีเสียงร้องทักทายจากเพื่อนบ้านดังขึ้น เฮ้ย ไอเดือ เอ็งจะไปไหนแต่เช้าวะ ฉันจะไปดูคะนาทางทิศใต้หน่อยนะลุง กลัวว่าน้ำมันจะท่วมนะจ๊ะ ดีแล้วล่ะ ระวังตัวด้วยนะ พักนี้ได้ข่าวว่างูมันชุกชุมมากเลยทีเดียวจ้ะลุง นายเดือรับคำแล้วก็เดินต่อไป แสงแดดยามสายส่องแสงแรงกล้าขึ้นเรื่อยๆ นายเดือเดินตรวจตราคันนาไปได้ครึ่งทางแล้วก็มีเหงื่อไหลโสมกาย เขาหยุดพักใต้ร่มไม้ใหญ่ริมทุ่งนา หยิบห่อข้าวที่นางเย็นเตรียมให้ออกมากิน ขณะที่นั่งพักอยู่นั้นเสียงโวยวายก็ดังมาแต่ไกล นายเดือก็เงยหน้าขึ้นมองไปตามเสียงนั้นก็เห็นชาวบ้านกลุ่มหนึ่งกำลังวิ่งมาทางเขาท่าทางตื่นตระหนก ไฟไหม้ไฟไหม้เสียงตะโกนดังขึ้น เกิดอะไรขึ้นไฟไหม้ที่ไหนหรือไฟไหม้ที่บ้านผู้ใหญ่นะจ๊ะมันลามไปหลายหลังแล้วบ้านฉันล่ะบ้านฉันเป็นอะไรไหมไม่รู้เลยจ้ะทุกคนต้องรีบไปช่วยกันดับไฟก่อนเถอะนายเดือรีบวิ่งกลับไปที่บ้านทันทีทั้งกลัวและกังวลใจนึกถึงแต่นางเย็นที่อยู่บ้านเพียงลำพังเขาวิ่งสุดชีวิตผ่านทุ่งนาลัดเลาะไปตามคันดินจนมาถึงหมู่บ้านควันดำลอยตลบอบอวนเสียงตะโกนและเสียงร้องไห้ดังระงม
นายเดือมองหาบ้านของตนแล้วก็โล่งใจเมื่อเห็นว่าไฟยังลามไปไม่ถึงแต่ก็อยู่ไม่ไกลนักแม่เย็นแม่เย็นพี่เดือฉันกำลังจะไปตามพี่อยู่พอดีเลยจากนั้นทั้งสองก็ช่วยกันเก็บข้าวของที่สำคัญใส่ห่อผ้าแล้วก็วิ่งออกไปช่วยเพื่อนบ้านดับไฟชาวบ้านต่างช่วยกันตักน้ำจากลำคลองเล็กๆส่งต่อๆกันมาเป็นทอดๆเพื่อสาดน้ำดับไฟที่กำลังโหมกระหน่ำท่ามกลางความวุ่นวายก็มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังมาจากบ้านหลังหนึ่งที่ไฟกำลังลุกลามนายดือหันไปมองเห็นหญิงสาวคนหนึ่งยืนโบกมือขอความช่วยเหลืออยู่บนชั้น2ของตัวบ้านนายเดือรีบวิ่งไปในกองเพลิงไม่สนใจเสียงทัดทานจากนางเย็นและชาวบ้านเขาปีนขึ้นไปตามเสาเรือนที่กำลังไหม้ฝ่าควันหนาทึบแล้วเขาก็ไปช่วยหญิงสาวคนนั้นเมื่อพาหญิงสาวออกมาได้อย่างปลอดภัยนายเดือจึงได้เห็นใบหน้าเธอชัดเจนนางเป็นหญิงสาวที่งดงามแม้จะเปื้อนด้วยเขม่าวควันแต่ก็ไม่อาจบดบังความงามของนางได้เลยขอบคุณมากนะจ๊ะฉันชื่อระยะเพิ่งจะย้ายมาอยู่ที่นี่ได้ไม่นานนักนายเดือยืนนิ่งงันลืมตัวไปชั่วขณะจนกระทั่งเสียงของนางเย็นดึงสติเขากลับมาพี่เดือพี่เป็นยังไงบ้างเป็นอะไรหรือเปล่าฉันไม่เป็นไรจ้ะเขาตอบแต่ว่าสายตาของเขาจับจ้องไปที่นางระยะนางเย็นมองสลับไปมาระหว่างสามีและหญิงสาวแปลกหน้าความรู้สึกบางอย่างผุดขึ้นในใจแต่นางก็รีบกลบเกลื่อนด้วยการชวนทุกคนไปช่วยดับไฟต่อค่ำวันนั้นหลังจากดับไฟสำเร็จชาวบ้านต่างก็เหนื่อยล้าและเศร้าโศกกับความสูญเสียแต่ในใจของนายเดือกลับเต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวายภาพใบหน้าอันงดงามของนางระยะยังคงติดตาเขาทำให้เขานอนไม่หลับตลอดทั้งคืนหลายวันผ่านไปหลังจากเหตุการณ์ไฟไหม้ชาวบ้านต่างก็ช่วยกันซ่อมแซมบ้านเรือนที่เสียหายนายเดือเองก็ออกไปช่วยเหลือเพื่อนบ้านทุกวันแต่ใจของเขากลับคิดถึงแต่ระยะหญิงสาวที่เขาช่วยชีวิตเอาไว้วันหนึ่งขณะที่นายเดือกำลังช่วยซ่อมแซมหลังคาบ้านหลังหนึ่งเขาก็เหลือบไปเห็นนางระยะเดินผ่านมานางสวมเสื้อลายดอกสีสดใสผมยาวสลวยสบายตาปลิวสวัยไปตามสายลมนายเดือเผลอมองตามจนเกือบจะพลาดตกจากหลังคาระวังไอ้เดือเอ็งเป็นอะไรไปดูเหมือลอยพิกลเลยว่ะเสียงตะโกนของเพื่อนดังขึ้นนายเดือรีบก้มหน้าก้มตาทำงานต่อแต่ในใจยังคงคิดถึงนางระยะค่ำวันนั้นขณะที่นายเดือนั่งกินข้าวกับนางเย็นเขาก็เอ่ยขึ้นอย่างลังเลแม่เย็นเอ็งว่าเราควรไปเยี่ยมคนที่บ้านไฟไหม้วันนั้นไหมก็ดีนะจ๊ะแสดงน้ำใจหน่อยฉันจะทำขนมไปฝากเธอด้วยนายเดือแอบดีใจที่จะได้พบหน้านางระยะอีกครั้งในวันรุ่งขึ้นทั้งสองก็เดินทางไปที่บ้านของนางระยะนางเย็นถือกระติบใส่ขนมในมือเมื่อไปถึงนางระยะก็ออกมาต้อนรับด้วยรอยยิ้มสดใสคุณลุงคุณป้ามาเยี่ยมฉันเหรอจ๊ะนายเดือรู้สึกตกใจหัวใจเต้นแรงเมื่อได้ยินเสียงหวานของระยะแต่ก็รู้สึกแปลกๆที่ถูกเรียกว่าคุณลุงใช่จ้ะหนูมาดูว่าเจ้าต้องการอะไรไหมนี่ป้าทำขนมมาฝากด้วยนะจ๊ะขอบคุณมากจ้ะคุณป้าใจดีจังทั้งสามคุยกันไปสักพักนายเดือพยายามสอดแทรกคำพูดเข้าไปบ้างแต่ก็รู้สึกเก้อเขินทุกครั้งที่สบตากับนางระยะหลังจากกลับมาบ้านนายเดือก็เริ่มหาเรื่องไปแถวบ้านของนางระยะบ่อยๆบางครั้งก็อาสาไปช่วยซ่อมแซมบ้านบางครั้งก็แวะไปถามไถ่สารทุกข์สุขดิบนางเย็นสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของสามีแต่ก็ไม่กล้าพูดอะไรมากนัก
วันหนึ่งขณะที่นายเดือกำลังช่วยนางระยะซ่อมรั้วบ้านเขาก็รวบรวมความกล้าชวนนางคุยเรื่องโน้นทีเรื่องนี้ทีเพื่อสร้างความคุ้นเคยและความสนิทสนมแม่ระยะเอ็งย้ายมาอยู่ที่นี่คนเดียวหรือใช่จ้ะคุณลุงฉันเพิ่งเลิกกับคู่หมั่นที่บ้านเก่าก็เลยอยากมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่นะจ้ะเจ้าไม่คิดจะมีครอบครัวบ้างเลยหรืออ๋อยังหรอกจ้ะฉันยังไม่พร้อมแล้วก็ยังไม่เจอคนที่ใช่ด้วยนะจ้ะคำพูดของนางระยะทำให้นายเดือคิดฟุ้งซ่านเขาเริ่มจินตนาการถึงชีวิตที่อาจจะเป็นไปได้หากเขาได้อยู่กับนางระยะคืนนั้นเมื่อกลับถึงบ้านนายเดือก็เห็นนางเย็นนั่งซึมอยู่ที่ชานเรือนดวงตาแดงก่ำราวกับพึ่งร้องไห้มาแม่เย็นเป็นอะไรไปหรือพี่เดือพี่คิดเอ่อพี่คิดจะทิ้งฉันไปหรือเปล่าคำถามของนางเย็นทำให้นายเดือชะงักเขารู้สึกผิดที่ทำให้ภรรยาต้องทุกข์ใจแต่ในขณะเดียวกันภาพของนางระยะก็ยังคงวนเวียนอยู่ในหัวนายเดือนั่งลงข้างๆภรรยากอดเธอไว้แน่นแล้วก็พูดคำว่าขอโทษโดยไม่รู้ว่ากำลังขอโทษสำหรับอะไรสำหรับสิ่งที่ทำไปแล้วหรือสิ่งที่กำลังจะทำในคืนนั้นทั้งสองนอนกอดกันแน่นแต่ต่างฝ่ายต่างรู้ดีว่าบางสิ่งบางอย่างนั้นได้เปลี่ยนไปแล้วและไม่มีวันจะหวนคืนเหมือนเดิมอีกในเช้าวันหนึ่งนายเดือตื่นขึ้นมาไม่เห็นนางเย็นอยู่บ้านทางนี้นางเย็นก็ได้ออกไปทำงานอีกหมู่บ้านหนึ่งแต่เธอก็ได้ทำอาหารไว้รอสามีเรียบร้อยแล้วแต่นายเดือก็ยังไม่พอใจหาว่าอาหารวันนี้รสเค็มไปจืดไปบ้างก็ต่อว่าภรรยาว่าบ้านเรือนไม่สะอาดจนทั้งสองมีปากเสียงกันบ่อยครั้งแม่เย็นเอ็งถูบ้านยังไงฮะฝุ่นเต็มไปหมดเลยเนี่ยฉันก็ถูหลายรอบแล้วนะจ๊ะพี่ทำไมยังมีฝุ่นอยู่อีกล่ะนายเดือทำท่าไม่พอใจเดินกระฟัดกระเฟียดออกจากบ้านไปทันทีทางนี้ก็เพื่อจะแอบไปหานางระยะนั่นเองนางระยะเห็นนายเดือมาหาก็รีบหาน้ำหาท่ามาให้ดื่มโดยไม่รู้ว่านายเดือมีแผนอะไรอยู่ในใจคุณลุงดื่มน้ำเย็นๆก่อนนะจ๊ะขอบใจมากจ้ะแม่ระยะนายเดือเอ่ยขอบคุณแต่สายตาไม่ได้มองไปที่แก้วน้ำแต่กลับจ้องมองลึกเข้าไปในดวงตาของระยะมือไม้ค่อยๆไต่ไปตามแขนนวลของเธอทำให้นางระยะรู้สึกเคลิ้มและในที่สุดเธอก็ตกเป็นของนายเดืออย่างเต็มใจไม่ต้องห่วงนะข้าจะเลี้ยงดูเจ้าเองแม่ระยะแล้วเมียคุณลุงละจ๊ะข้าจะเลิกกับนางทั้งขี่ริ้วขี่เรและเหี่ยวแห้งสู้แม่ระยะก็ไม่ได้ระยะได้ฟังคำหวานก็เคลิ้มนึกในใจต่อไปนี้เธอคงไม่ต้องทำงานให้เหนื่อยแล้วเธอจะนั่งกินนอนกินให้สามีแก่คนนี้เลี้ยงแม้เขาจะไม่ร่ำรวยมากแต่ก็ช่วยให้เธออยู่อย่างสุขสบายได้เพราะตั้งแต่วันนั้นนายเดือก็ขยันทำงานเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์เอามาให้กับนางระยะโดยไม่ให้นางเย็นภรรยาแม้แต่บาทเดียวซึ่งชาวบ้านต่างก็รู้เรื่องนี้กันทุกคนทำให้รู้ถึงหูของนางเย็นแต่นางก็พยายามทำดีมาตลอดแต่สามีก็เย็นชาไม่สนใจเธอเลยจนหลายเดือนผ่านไปความสัมพันธ์ระหว่างนายเดือและนางเย็นก็เริ่มห่างเหินนายเดือใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่นอกบ้านโดยอ้างว่าจะไปช่วยงานในหมู่บ้านแต่ทุกคนรู้ดีว่าเขามักจะไปหานางระยะอยู่เสมอจนวันหนึ่งนายเดือตัดสินใจบอกความในใจกับนางเย็นแม่เย็นฉันว่าเราควรแยกทางกันเถอะนะเฮ้อฉันรู้ว่าวันนี้ต้องมาถึงแต่ฉันก็ยังหวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นเร็วขนาดนี้หลังจากนั้นทั้งสองก็ตกลงกันได้นายเดือก็ได้ย้ายออกไปอยู่ที่บ้านของนางระยะทิ้งให้นางเย็นอยู่บ้านเพียงลำพังชาวบ้านต่างพากันนินทากล่าวหาว่านายเดือ
ทอดทิ้งภรรยาผู้ซื่อสัตย์ไปหาสาวสวยคนใหม่แต่เขาก็ไม่สนใจมัวเมาอยู่กับความรักครั้งใหม่นางเย็นรู้สึกเสียใจจนไม่มีกระจิตกระใจทำงานนางปิดบ้านและหอบเสื้อผ้าไปอยู่กับแม่ที่อยู่ในเมืองมารดาไม่รู้จะช่วยลูกยังไงนอกจากปลอบใจและไม่ให้ลูกคิดมากเย็นมากินข้าวก่อนเถอะลูกเดี๋ยวจะไม่สบายเอานะฉันกินไม่ลงเลยจ้ะแม่แม่จ๊ะฉันขี้เหร่มากเลยเหรอจ๊ะทำไมพี่เดือเขาถึงทิ้งฉันไปลูกแม่สวยที่สุดในโลกเลยสวยทั้งกายทั้งใจไม่มีใครเทียบได้นางเย็นรู้ว่ามารดาเพียงแค่พูดปลอบใจเพราะความจริงเธอก็ไม่สวยทุกครั้งที่เธอส่องกระจกเธอจะเกลียดตัวเองมากอยากจะเปลี่ยนหน้าให้สวยกว่านี้แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงดีวันหนึ่งขณะที่เธอกับแม่นั่งอยู่ที่หน้าบ้านก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งท่าทางเป็นลูกครึ่งซึ่งเธอมารู้ภายหลังว่าเขาชื่อมนัสเป็นนักเรียนนอกที่เรียนทางด้านศัลยกรรมความงามจากอังกฤษเป็นหมอหนุ่มที่มีฝีมือดีคนหนึ่งในวันนั้นหมอมนัสได้แวะมาเยี่ยมพ่อกับแม่ของเธอในฐานะที่ท่านเป็นเพื่อนของพ่อกับแม่ของเขาเมื่อหมอมนัสได้เห็นหน้าของนางเย็นเขาก็ดูออกว่าโครงหน้าของเธอนั้นเป็นคนสวยมากถ้าหากได้ทำศัลยกรรมคงจะงามเลยทีเดียวไม่แค่นั้นหมอมนัสยังรู้สึกพิเศษกับนางเย็นจึงได้เสนอให้เธอมาทำศัลยกรรมกับเขาโดยไม่เสียเงินแต่มีข้อแม้แลกเปลี่ยนว่าหลังจากที่เธอสวยแล้วเธอจะยอมเป็นแฟนกับเขาตกลงไหมจ๊ะแม่เย็นฉันจะทำให้แม่เย็นสวยที่สุดเลยละลองดูก็ดีนะลูกหมอมนัสเขาเรียนจบด้านนี้มาโดยตรงมารดาเห็นด้วยที่จะให้หมอมนัสทำศัลยกรรมใบหน้าให้สวยงามขึ้นส่วนนางเย็นนั้นก็ลังเลใจเธอไม่คิดว่าคนขี้เหร่อย่างเธอจะสวยขึ้นได้แต่ไหนๆพ่อกับแม่ก็เห็นด้วยอีกอย่างก็ไม่ได้เสียเงินเธอจึงตอบตกลงที่จะให้หมอมนัสทำศัลยกรรมใบหน้าใหม่ที่สวยกว่าเดิมเพราะความอยากสวยอยากมีชีวิตใหม่6 เดือนผ่านไปหลังจากที่ซุ่มทำศัลยกรรมนางเย็นก็มีใบหน้าที่สวยกว่าเดิมมากจนแทบไม่มีเขาหน้าเดิมหลงเหลืออยู่เลยเธอดีใจมากที่สุดที่เธอได้กลายเป็นคนสวยอย่างที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนขอบคุณมากนะจ๊ะหมอที่ทำให้ฉันสวยขึ้นไม่เป็นไรครับอย่าลืมสัญญานะครับไม่ลืมแน่นอนจ้ะเราจะเป็นหมอหนุ่มยิ้มเขินๆจับมือนางเย็นและกุมมือเธอเบาๆสบสายตาหวานซึ้งโดยไม่ต้องพูดอะไรจากนั้นเป็นต้นมาทั้งสองก็คบหาดูใจกันเป็นระยะเวลา1 ปีจึงคิดว่าเหมาะสมแก่เวลาที่ทั้งสองจะแต่งงานกันซึ่งพ่อกับแม่ก็เห็นด้วยอย่างยิ่งและดีใจกับใบหน้าใหม่ของลูกสาวแม่ดีใจด้วยนะลูกในที่สุดลูกแม่ก็สวยปานนางฟ้านางสวรรค์และก็ได้คู่ครองที่ดีขอบคุณมากจ้ะแม่ต่อไปนี้จะไม่มีใครว่าฉันหน้าผีอีกต่อไปแล้วและไม่นานหลังจากนั้นทั้งสองก็ได้แต่งงานกันและนางเย็นก็ได้กลับไปเยี่ยมบ้านเพื่อที่จะขายบ้านหลังนั้นแต่เมื่อไปถึงเธอก็พบกับนายเดืออดีตสามีของเธอกับภรรยาใหม่กำลังทะเลาะกันและตบตีกันอยู่ที่หน้าบ้านของเธอทันทีที่นายเดือเห็นอดีตภรรยาเขาก็ตกใจแม้เธอจะสวยขึ้นแต่เขาก็จำโครงหน้าของภรรยาได้ทำให้เขาเสียใจที่ทิ้งเธอไปในวันนั้นเองเปลี่ยนไปมากเลยนะแม่เย็นฉันต้องขอบใจพี่เดือนะที่ทิ้งฉันในวันนั้นฉันถึงได้มีวันนี้ไงล่ะแล้วนี่พี่กับเมียมาทำอะไรที่บ้านฉันพี่ไม่มีที่อยู่แล้ว
บ้านก็ถูกเจ้าหนี้ตามยึดไปหมดเพราะติดหนี้เขาไว้เยอะพี่ก็เลยคิดว่าจะมาอยู่บ้านของแม่เย็นนี่แหละแต่ว่าตอนนี้แม่เย็นกลับมาแล้วพี่ก็คงต้องไปแล้วละนายเดือรู้สึกผิดที่เคยทำไม่ดีกับอดีตภรรยาเขาจึงจูงแขนภรรยาใหม่เดินจากไปด้วยความเศร้าไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหนนางเย็นเห็นสภาพก็นึกสงสารจึงได้ยกบ้านหลังนั้นให้กับนายเดือและภรรยาใหม่ได้อาศัยอยู่และหลังจากวันนั้นเธอก็ไม่ได้กลับไปบ้านหลังนั้นอีกเลยนางเย็นใช้ชีวิตอยู่ในเมืองกับหมอหนุ่มซึ่งเป็นสามีของเธออย่างมีความสุขต่างจากชีวิตของนายเดือที่ทะเลาะกันไม่เว้นแต่ละวันลิงเจ้าเล่ห์กับพญานาคแผนสูงณป่าทึบแห่งหนึ่งมีลิงตัวหนึ่งชื่อว่าวานอนไม่ใช่ลิงธรรมดาเขาขึ้นชื่อว่าเป็นลิงที่ฉลาดที่สุดในป่าแต่ก็มีนิสัยเจ้าเล่ห์ชอบหลอกลวงผู้อื่นเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองวันหนึ่งขณะที่วานอนกำลังห้อยโหนอยู่บนกิ่งไม้ริมแม่น้ำเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากใต้น้ำด้วยความอยากรู้อยากเห็นวานอนจึงมองลงไปในน้ำทันใดนั้นน้ำก็เริ่มเป็นละลอกและมีแสงสว่างวาบขึ้นมาใครอยู่ตรงนั้นน่ะเจ้าวานอนถามอย่างหวาดระแวงทันใดนั้นร่างอันใหญ่ทะมึนของพญานาคก็โผล่ขึ้นมาลำตัวเป็นเกล็ดสีทองวิบวับสะท้อนแสงอาทิตย์ดวงตาสีแดงกามจ้องมองวานอนอย่างคมกริบข้าคือวาสุกรีพญานาคแห่งสายน้ำนี้และเจ้าลิงน้อยคือผู้ที่ข้าตามหามานานท่านตามหาข้าทำไมเหรอข้าไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อยไม่เจ้าไม่ต้องกลัวข้าไม่ได้จะทำร้ายเจ้าแต่ข้าต้องการขอความช่วยเหลือจากเจ้าต่างหากวานอนเริ่มสนใจเขารู้ว่าถ้ามีใครต้องการขอความช่วยเหลือนั่นหมายถึงโอกาสที่จะได้ผลประโยชน์ความช่วยเหลืออะไรเหรอท่านพญานาคข้าต้องการให้เจ้าไปขโมยอัญมณีวิเศษจากสวรรค์มันเป็นอัญมณีที่มีพลังมหาศาลสามารถทำให้ผู้ที่ครอบครองมีอำนาจเหนือธรรมชาติแล้วทำไมท่านไม่ไปเอาเองล่ะข้าเป็นสัตว์แห่งน้ำไม่สามารถขึ้นไปบนสวรรค์ได้แต่เจ้าด้วยความคล่องแคล่วและเล็กแบบนั้นน่าจะทำได้วานอนครุ่นคิดนี่เป็นงานที่อันตรายมากแต่ถ้าสำเร็จเขาอาจจะได้ครอบครองอัญมณีวิเศษนั้นเสียเองแต่ข้าจะได้อะไรตอบแทนล่ะถ้าเจ้าทำสำเร็จข้าจะมอบสมบัติมากมายใต้น้ำให้กับเจ้าทั้งทองคำเพชรนิลจินดามากพอที่เจ้าจะใช้ชีวิตอย่างสุขสบายไปตลอดกาลวานอนลังเลทั้งที่ในใจกำลังคิดแผนจะหลอกเอาอัญมณีเองอืมข้าต้องการเวลาคิดสักหน่อยได้ข้าจะรอเจ้าที่นี่อีก3 วันตัดสินใจให้ดีนะเจ้าลิงน้อยเมื่อพญานาคจากไปวานอนก็นั่งลงริมแม่น้ำสมองของเขากำลังคิดแผนการอย่างรวดเร็วเขารู้ว่านี่อาจเป็นโอกาสครั้งเดียวในชีวิตที่จะได้ครอบครองสิ่งที่ทรงพลังที่สุดและเขาก็รู้ด้วยว่าพญานาคไม่น่าไว้วางใจข้าต้องหาทางเอาชนะทั้งเทวดาบนสวรรค์และพญานาคให้ได้และข้ารู้ว่าจะทำอย่างไรเจ้าวานอนพูดกับตัวเองพลางยิ้มอย่างมีเล่ห์ใน3 วันผ่านไปอย่างรวดเร็ววานอนใช้เวลานี้วางแผนอย่างรอบคอบเขาเก็บรวบรวมเถาวัลย์ที่แข็งแรงที่สุดสานเป็นตะกร้าขนาดเล็กที่สามารถ
ซ่อนไว้ในขนของเขาได้ และฝึกฝนการปีนป่ายให้เร็วขึ้นกว่าเดิม เมื่อถึงวันนัด วานอนก็มาถึงริมแม่น้ำแต่เช้าตรู่ไม่นานนัก น้ำก็เริ่มเป็นระลอกขึ้นมา วาสุกรีก็ปรากฏตัวขึ้น เป็นยังไงบ้างเจ้าลิงน้อย เจ้าตัดสินใจแล้วหรือยังพญานาคถามด้วยน้ำเสียงใจเย็นแต่แฝงไปด้วยความกระหาย ว่านอนแซงทำเป็นลังเลอยู่สักครู่ ก่อนจะตอบว่าข้าตกลง แต่ข้ามีเงื่อนไขนะ เงื่อนไขอะไรของเจ้าข้าต้องการความช่วยเหลือในการปีนขึ้นไปบนสวรรค์ข้าไม่มีปีกไม่สามารถบินขึ้นไปได้ข้าจะใช้พลังของข้าสร้างเมฆวิเศษให้เจ้าขี่ขึ้นไปแต่มันจะอยู่ได้เพียง1 วันเท่านั้นเจ้าต้องรีบทำภารกิจให้เสร็จแล้วก็กลับลงมาภายในเวลาที่กำหนดตกลงแล้วอัญมณีนั่นอยู่ที่ไหนล่ะข้าจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนคือสิ่งที่ท่านต้องการอัญมณีนั้นถูกเก็บไว้ในวิหารกลางสวรรค์มันมีสีฟ้าเข้มเหมือนท้องฟ้ายามค่ำคืนและจะเปล่งแสงเมื่อมีผู้มีจิตใจบริสุทธิ์แตะต้องมันวานอนพยายามซ่อนความยิ้มคิดในใจว่างั้นก็คงไม่มีทางที่พญานาคจะได้ครอบครองมันเพราะจิตใจของเจ้านั้นคงไม่บริสุทธิ์แน่ๆแล้วข้าจะเอาอัญมณีลงมาได้ยังไงมันคงถูกเฝ้าไว้อย่างดีนั่นแหละคือเหตุผลที่ข้าเลือกเจ้าต้องใช้ความเจ้าเล่ห์และไหวพริบของเจ้าหาทางเอามันมาให้ได้ข้าเข้าใจแล้วเมื่อไรข้าจะออกเดินทางเดี๋ยวนี้เลยจากนั้นพญานาคก็ใช้พลังของตนสร้างเมฆก้อนเล็กๆขึ้นมาจงขึ้นไปบนเมฆนี้แล้วมันจะพาเจ้าขึ้นไปบนสวรรค์จำไว้ว่าเจ้ามีเวลาเพียง1 วันเท่านั้นวานอนกระโดดขึ้นไปบนเมฆรู้สึกตื่นเต้นและหวาดกลัวไปพร้อมๆกันก่อนจะลอยละล่องสูงขึ้นเหนือท้องฟ้าขณะที่เมฆลอยสูงขึ้นวานอนก็มองลงมาเห็นวาสุกรีกำลังยิ้มอย่างมีชัยแต่เขาก็ยิ้มตอบด้วยความมั่นใจคิดในใจว่ารอดูเถอะพญานาคเจ้าจะไม่มีวันได้อัญมณีนั่นแน่ข้าจะเอามันมาเป็นของข้าเองเมฆก้อนนั้นพาวานอนลอยสูงขึ้นเรื่อยๆผ่านเมฆหนาและชั้นบรรยากาศจนในที่สุดก็มาถึงประตูสวรรค์อันงดงามวานอนสูดหายใจเข้าลึกๆรู้ว่าการผจญภัยที่แท้จริงกำลังจะเริ่มขึ้นได้เวลาแล้วข้าจะต้องใช้ทุกเล่ห์เหลี่ยมที่มีเพื่อให้ได้อัญมณีนั่นมาและด้วยความมุ่งมั่นและเจ้าเล่ห์ของวานอนก็เริ่มปีนป่ายเข้าสู่ดินแดนแห่งเทพเจ้าโดยไม่รู้เลยว่าการผจญภัยครั้งนี้จะพลิกผันชีวิตของเขาไปตลอดกาลวานอนย่องเข้าสู่ประตูสวรรค์อย่างระมัดระวังดวงตาคมกริบของเขากวาดมองไปรอบอย่างรวดเร็วสำรวจสภาพแวดล้อมที่แปลกตาทุกอย่างรอบตัวเขาล้วนเปล่งประกายวิบวับทั้งต้นไม้ทองคำดอกไม้เพชรและน้ำพุแห่งอมฤตที่ไหลรินถ้าข้าขนทุกอย่างที่นี่กลับไปได้ข้าก็คงรวยเป็นบ้าเป็นหลังแน่ๆเจ้าวานอนพึมพำกับตัวเองแต่แล้วก็ต้องสะบัดหัวไล่ความคิดนั่นไปไม่ได้ต้องจดจ่อกับภารกิจหลักอัญมณีวิเศษต้องมาก่อนวานอนเริ่มปีนป่ายจากต้นไม้หนึ่งไปอีกต้นไม้หนึ่งพยายามไม่ให้ใครสังเกตเห็นแต่ในที่สุดเขาก็มาถึงวิหารกลางสวรรค์ที่พญานาคบอกมันเป็นอาคารทรงโดมขนาดใหญ่ประดับประดาด้วยทองคำและอัญมณีนับไม่ถ้วนว้าวนั่นไง
วานอนอุทานเบาๆเมื่อเห็นอัญมณีสีฟ้าเข้มวางอยู่บนแท่นกลางวิหารแต่ปัญหาก็คือมีเทพองค์หนึ่งนั่งเฝ้าอยู่เขาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเกิดความคิดขึ้นมาแล้วหยิบผลไม้ทองคำจากต้นไม้ใกล้ๆก่อนจะโยนไปอีกทางหนึ่งของวิหารเสียงดังสนั่นทำให้เทพผู้นั้นหันไปมองใครอยู่ตรงนั้นน่ะเทพองค์นั้นร้องถามแล้วก็ลุกเดินขึ้นไปสำรวจวานอนฉวยโอกาสนี้พุ่งเข้าไปในวิหารนั้นทันทีและเมื่อเข้าไปถึงเขาก็พบกับอัญมณีแต่เมื่อเขาเอื้อมมือเพื่อที่จะหยิบจับอัญมณีกลับไม่เปล่งแสงตามที่พญานาคบอกแปลกจังทำไมมันไม่เปล่งแสงนะวานอนสงสัยแต่ไม่มีเวลาคิดมากเขาคว้าอัญมณีใส่ตะกร้าที่ซ่อนไว้ในขนแล้วก็รีบวิ่งลงมาทันทีแต่โชคไม่เข้าข้างเทพเจ้าผู้เฝ้านั้นก็หันกลับมาเห็นพอดีหยุดนะเจ้าขโมยวานอนวิ่งสุดชีวิตกระโดดจากเสาหนึ่งไปอีกเสาหนึ่งใช้ความคล่องแคล่วของตนหลบหลีกการไล่ล่าแต่เสียงตะโกนของเทพเจ้าก็ได้ปลุกเทพองค์อื่นๆให้ตื่นขึ้นมาท้องฟ้าเริ่มมืดลงฝนก็เริ่มตกและสายฟ้าก็แลบแปลบปราบวานอนรู้ว่านี่คือพลังของเทพเจ้าที่กำลังโกรธข้าต้องรีบออกไปจากที่นี่ให้ได้วานอนคิดพลางมองหาทางออกในที่สุดเขาก็เห็นประตูสวรรค์แต่มันกำลังจะปิดตัวลงอย่างรวดเร็ววานอนรวบรวมพลังทั้งหมดที่มีกระโดดเฮือกสุดท้ายและหลุดออกมาได้อย่างวุดวิดพอดีกับที่ประตูปิดสนิทลงวานอนร่วงลงมาอย่างรวดเร็วแต่โชคดีที่เมฆวิเศษของพญานาคยังคงรอเขาอยู่มันจึงได้รับร่างของเขาเอาไว้และได้พาวานอนสู่พื้นโลกอย่างปลอดภัยเมื่อถึงพื้นดินวานอนก็หอบแหกหัวใจเต้นรัวด้วยความตื่นเต้นและหวาดกลัวเขาล้วงเข้าไปในตะกร้าสัมผัสอัญมณีที่เย็นเฉียบในมือข้าทำได้แล้วแต่ทำไมมันถึงไม่เปล่งแสงและจะทำยังไงกับพญานาคตนนั้นดีนะวานอนรู้ว่าเขาต้องคิดแผนใหม่และต้องรีบทำเพราะพญานาคกำลังรอเขาอยู่และเขาก็ไม่แน่ใจว่าอัญมณีนี้คือของจริงหรือของปลอมการเดิมพันครั้งนี้อาจจะสูงกว่าที่เขาคิดไว้เสียอีกวานอนรีบวิ่งกลับลงไปยังริมแม่น้ำที่ซึ่งพญานาควาสุกรีรอเขาอยู่ในใจเต็มไปด้วยความกังวลและความสงสัยแต่เขาก็พยายามสะกดอารมณ์เหล่านั้นไว้ทำหน้านิ่งเมื่อเจอกับพญานาคเป็นยังไงบ้างเจ้าลิงน้อยเจ้าได้อัญมณีมาหรือไม่วานอนพยักหน้าแต่ก็ไม่ยอมเอาอัญมณีออกมาเสียทีข้าได้มาแล้วแต่มีบางอย่างที่ข้าสงสัยอะไรหรือรีบเอาอัญมณีมาให้ข้าเร็วเข้าท่านบอกว่าอัญมณีจะเปล่งแสงเมื่อมีผู้มีจิตใจบริสุทธิ์แตะต้องมันแต่เมื่อข้าแตะต้องมันกลับไม่เปล่งแสงเลยนั่นเพราะเจ้าไม่บริสุทธิ์พอข้ารู้ว่าเจ้าเป็นลิงเจ้าเล่ห์แต่ท่านก็ไม่ได้บริสุทธิ์ไปมากกว่าข้าใช่ไหมล่ะท่านส่งข้าไปขโมยของศักดิ์สิทธิ์นั่นไม่ใช่การกระทำของผู้มีจิตใจบริสุทธิ์เลยวาสุกรีเริ่มโกรธน้ำในแม่น้ำเริ่มปั่นป่วนเจ้ากำลังท้าทายข้าอยู่นะรีบเอาอัญมณีมาให้ข้าเดี๋ยวนี้ข้าคิดว่าเราถูกหลอกทั้งคู่อัญมณีไม่ใช่ของจริงมันเป็นแค่กับดักทันใดนั้นท้องฟ้าก็สว่างวาบและเทพเจ้าองค์หนึ่งก็ปรากฏกายขึ้นเจ้าลิงน้อยพูดถูกแล้วอัญมณีนั้นเป็นเพียงการทดสอบเราต้องการดูว่าใครบ้างที่จะยอมทำผิดศีลธรรมเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจข้าขอโทษข้าไม่ควรโลภเลย
ส่วนเจ้าแม้จะเป็นลิงเจ้าเล่ห์แต่เจ้าก็ยังมีสติปัญญาพอที่จะตั้งคำถามและไม่หลงเชื่อโดยง่ายข้าก็ผิดเช่นกันที่ยอมรับงานนี้เพราะความโลภการรู้ผิดชอบชั่วดีนั้นสำคัญกว่าการไม่เคยทำผิดเลยข้าจะให้โอกาสเจ้าทั้งสองจงกลับไปใช้ความสามารถของเจ้าในทางที่ถูกต้องช่วยเหลือผู้อื่นแทนที่จะคิดเอาเปรียบข้าขอโทษที่พยายามหลอกใช้เจ้านะวานอนข้าเองก็ขอโทษที่คิดจะหักหลังท่านนะท่านพญานาคเทพเจ้าพอใจมากกับการกลับใจของทั้งสองและบอกให้เขาจำไว้ว่าความร่วมมือและมิตรภาพนั้นมีค่ามากกว่าอัญมณีใดๆในโลกหลังจากนั้นเทพเจ้าก็หายไปทิ้งให้วานอนและวาสุกรีอยู่ด้วยกันทั้งสองมองหน้ากันแล้วก็ยิ้มเริ่มต้นด้วยมิตรภาพใหม่บนพื้นฐานของความเข้าใจและการให้อภัยนับจากวันนั้นวานอนและวาสุกรีก็กลายเป็นคู่หูคอยช่วยเหลือสัตว์ตัวอื่นๆในป่าวานอนใช้ความชาญฉลาดและคล่องแคล่วของตนในทางที่ถูกต้องส่วนวาสุกรีก็ใช้พลังและอิทธิฤทธิ์ของตนปกป้องแม่น้ำและสิ่งมีชีวิตในน้ำและนี่คือบทเรียนที่พวกเขาได้เรียนรู้ว่าอำนาจที่แท้จริงนั้นไม่ได้มาจากวัตถุภายนอกแต่มาจากการรู้จักตนการเอาชนะความโลภและการช่วยเหลือผู้อื่นต่างหาก